วัสดีค่ะ Open House EP นี้นะคะกวางพาทุกคนมาไกลมากตอนนี้อยู่ที่ซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันของสหรัฐอเมริกาค่ะนั่งเครื่องมา14ชั่วโมงเท่านั้นเองมาถึงที่นี่ทั้งทีนะคะอยากพาทุกคนมาดูกันว่าชาวอเมริกันเขาอยู่บ้านกันยังไงวันนี้นะคะก็เลยติดต่อมาที่นี่เลยที่นี่เป็นเหมือนเป็นทาวน์โฮมนะคะที่ใกล้ๆเนี่ยจะเป็นฟรีเวย์ลงฟรีเวย์เข้ามา1นาทีตรงนี้ก็คือเจอตรงนี้เลยพื้นที่เดิมเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบพื้นที่ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเป็น developer ของโลคอลของที่นี่นะคะที่พัฒนาขึ้นมาทำเป็นทาวน์โฮมเนี่ยได้6หลังเลยนะเดี๋ยวหลังที่เราจะมาดูกันเนี่ยคือหลังนี้เป็นโมเดลโฮมนะคะก็บริเวณตรงนี้นะคะทุกคนเขาเรียกกันว่า Everett เนี่ยก็จะมีโรงเรียนที่ดีนะจริงๆเรียกได้ว่าเป็นย่านที่คนรวยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแถวนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับบริษัท Boeing นะคะหลายคนที่ทำงาน Boeing ก็จะเลือกอยู่บ้านบริเวณนี้แล้วก็ถ้าขับรถไปบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเจอกับพวก grocery มีร้านอาหารก็คือเป็นบริเวณที่อยู่แล้วแบบสะดวกนะคะคนก็เลยเลือกที่จะอยู่ตรงนี้กันเยอะอย่างข้างหน้าเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยมันจะเป็นบ้านที่ติดกัน2หลังเป็นทาวน์โฮมที่ติดกันแบบนี้นะคะข้างล่างเนี่ยเห็นไหมว่าเขาจะเป็นที่จอดรถเนาะแล้วก็พอขึ้นไปเนี่ยเราจะไปเจอชั้น2แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะเจอกับบันไดตรงนี้นะคือถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยอันนี้ถือว่าฮวงจุ้ยไม่ดีเขาห้ามเอาบันไดไว้หน้าบ้านแต่ว่าเป็นฝรั่งไม่แคร์ค่ะพอมาถึงเนี่ยจริงๆแล้วฝรั่งก็จะไม่ถอดรองเท้าด้วยนะแต่ว่านี่เป็นคนไทยก็เลยรู้สึกว่าบ้านเขาใหม่เลยขอถอดรองเท้านิดนึงพอขึ้นมาเนี่ยเราจะเข้ามาที่ชั้น2เลยนะคะจริงๆมีบันไดลงไปที่ห้องแบบเป็นที่จอดรถตรงนี้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูกันแต่ว่าจะพามาดูที่ชั้น2ตรงนี้ก่อนเข้ามาที่ชั้น2นี้นะคะจะเป็น Open Space ขนาดใหญ่เลยนะมี Dining Table นะคะแล้วก็จะมี Kitchen อยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีโซน Living อยู่ทางด้านหลังนี้นะคะและเนื่องจากว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านตัวอย่างนะคะเขาจะมีโบรชัวร์เนี้ยที่ให้ข้อมูลของบ้านหลังนี้ทั้งหมดเลยว่ามี3ห้องนอนมี 2.5 ห้องน้ำนะคะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ย 2,549 ตารางฟุตและก็มีราคาบอกด้วยค่ะอยู่ที่ 860,000 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองลองคูณกันมา30 ล้านบาทค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวพามาดูนะว่า30 ล้านบาทเป็นทาวน์โฮมแบบนี้ให้อะไรกันบ้างนะคะอย่างแรกเลยที่กวางสังเกตเห็นเนี่ยกวางรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับครัวเป็นอย่างมากเลยเนี่ยครัวที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะมันกินพื้นที่ไปประมาณแบบ3 ใน 4ของพื้นที่ Open Space นี้เลยนะคะเข้ามาดูในครัวกันค่ะคือตรงนี้มันจะเป็นที่เก็บของทั้งหมดเลยเป็นลิ้นชักนะแล้วก็เป็นตู้เก็บของที่ใส่ของได้ทั้งหมดเลยแล้วก็อันนี้เป็นครัวฝรั่งของแท้นะคะ เวลาเราไปดูบ้านที่ไทยเราจะมีครัวฝรั่งครัวไทยใช่ไหมอันนี้เป็นพื้นที่ครัวฝรั่งที่เขาให้เตาอันนี้ใหญ่มากอันนี้เป็นเตาไฟฟ้าเนาะแล้วก็มีไมโครเวฟอยู่ข้างบนอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับครัวที่อเมริกานะกวางว่าทุกบ้านมีก็คือนี่เครื่องล้างจานคือเท่าที่เห็นนะคือเขาใช้ทุกอย่างจริงๆในเครื่องล้างจานนี้แทบจะแบบไม่ค่อยได้ล้างมือไม่ใช่หมายถึงว่าล้างมือนะใช้มือล้างจานอะไม่ค่อยได้ใช้มือล้างจานกันเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเห็นทุกบ้านเลยก็คือตรงนี้ค่ะมันจะเป็นเครื่องที่สมมติว่าเรามีของเสียจากการที่เราทานข้าวอะไรอย่างนี้เนาะเราเทเข้าไปตรงนี้นะมันจะเหมือนเป็นเครื่องแบบปั่นแล้วก็กรองแล้วมันก็จะมีระบบที่ไหลออกไปข้างนอกของมันเองอันนี้รู้สึกว่าสะดวกมากเลยอยากมีที่บ้านขอ2 อย่างนี้นะคะเอาไปไว้ที่บ้านแล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่เลยนะคะแล้วก็อย่างบริเวณตรงนี้ใช่ไหมพอทำกับข้าวเสร็จปุ๊บก็อาจจะส่งกับข้าวมาตรงนี้ไปที่ dining table ทางด้านหน้านี้ตรงนี้ก็จะเฟซมุมไปทางด้านหน้าบ้านแล้วค่ะที่ชั้น2นี้เนี่ยเขาให้อีก1 อย่างก็คือเป็น powder room ก็คือจะเป็นบริเวณของห้องน้ำนะคะขนาดแบบเล็กๆตรงนี้เพื่อที่แบบสมมติว่ามีแขกมาอะไรอย่างนี้เนาะก็จะได้มีห้องน้ำตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีโซนแบบตรงนี้ยังเก็บของได้แล้วก็นั่งทำงานเล็กๆตรงนี้ได้นะคะเป็นมุมที่เขาจัดเรียงไว้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของละนี่เ
เล็กๆหรือว่าจริงๆแล้วเอาไว้แขวนโค้ดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลืมบอกไปนะคะว่าที่นี่เขาตกแต่งในสไตล์ contemporary luxury นะคะดูแล้วให้ความรู้สึกนั้นไหมก็ได้อยู่นะคะอีกหนึ่งอย่างนะคะที่บ้านของที่ซีแอตเทิลเนี่ยตัวผนังเนี่ยเขาให้เป็น dry wall คือมันจะเป็นไม้นะคะที่เขาบอกว่าบ้านในซีแอตเทิลส่วนใหญ่แล้วจะทำด้วย dry wall เกือบทั้งนั้นเลยนะเพราะว่ามันน่าจะเป็นไม้ที่เหมาะกับสภาพอากาศซีแอตเทิลฝนตกเยอะเวลาร้อนก็ร้อนเวลาหนาวก็หิมะตกด้วยนะคะก็นี่แหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นค่ะพื้นที่นี่จะให้เป็น hardwood flooring ก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะคือบริเวณชั้น2ตรงนี้นะจะเป็นไม้ทั้งหมดเลยแต่ว่าพอจะขึ้นไปที่ชั้น3ที่จะเป็นโซนของห้องนอนเนี่ยเขาจะปูพรมแล้วพอเดินขึ้นมาเนี่ยโหนิ่มมากจริงๆแล้วก็มันให้ความรู้สึกอุ่นเท้ามากเลยเดี๋ยวไปดูชั้น3กันต่อนะคะเดินขึ้นมามันนุ่มเท้าจริงๆนะคะทุกคนถามมาเหมือนกันว่าเฮ้ยเวลาดูหนังฝรั่งใส่รองเท้าเข้ามาจนถึงห้องนอนเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพื่อนบอกมันจริงนะคะ ใส่รองเท้าขึ้นมาจนถึงห้องนอนเลยจริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นนะคะเป็นพลาสติกที่เขาปูไว้เนี่ยเนื่องจากว่าที่นี่แบบบ้านเวลาคนมาดูเนาะเขาก็จะใส่รองเท้าขึ้นมาดูก็เป็นการเหมือนแบบถนอมตัวพรมนี้ไว้ก่อนแล้วก็จะเจอกับ3ห้องนอนตรงนี้นะคะขวามือมี1ห้องนอนเป็นมาสเตอร์แล้วก็ตรงนี้จะเป็น2ห้องนอนเดี๋ยวเข้ามาดูที่มาสเตอร์กันก่อนนะคะมาสเตอร์เบดรูมของที่นี่เนี่ยจะอยู่หน้าบ้านเนอะจะเฟซไปทางหน้าบ้านตรงนี้โอ้โหตอนนี้เราถ่ายทำกันประมาณแบบบ่ายๆแล้วนะตรงนี้แดดเข้าได้ดีมากนะคะเวลาแดดออกฝรั่งที่นี่จะรู้สึกแบบดีใจมากออกมาใช้ชีวิตกันนะคะเพราะปกติหนาวมากคือจริงๆถามว่าห้องนี้ขนาดใหญ่มากไหมจริงๆไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ถามว่าเฮ้ยมันก็เป็นขนาดพอเหมาะเนอะที่จะวางเตียงแบบ king size อันนี้ได้ก็รู้สึกว่าห้องไม่ได้อึดอัดอะไรและที่นี่นะถ้าจะนับว่าเป็น1ห้องนอนได้เนี่ยจะต้องมีคลอเซ็ตมาให้ด้วยอย่างที่เนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นนับว่าเป็น1ห้องนอนก็คือมี walk-in closet ตัวนี้มาให้ด้วยที่แขวนเสื้อผ้าได้เยอะพอสมควรเลยเนี่ยแขวนเสื้อผ้าได้ทั้งราวแบบนี้เลยนะคะโอเคแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะที่นี่ห้องน้ำนี้สวยเลยคืออ่างอาบน้ำใช้คำว่า3เหลี่ยมเหรอไม่คิดว่าเป็น5เหลี่ยมนะคะก็เป็นอ่างอาบน้ำที่แบบจริงจังเลยนะตรงนี้แล้วก็มีโซนที่เป็นชาวเวอร์อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่างซิงค์ล้างมือเป็น his and her นะคะอันนี้ขนาดห้องน้ำมันเหมาะสมกับขนาดของตัวห้องเนอะมันไม่ได้ดูแบบเล็กหรือใหญ่กว่ากันเป็นมากเกินไปอันนี้จะเป็นจากห้องน้ำของทางมาสเตอร์ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของห้องเล็ก2ห้องนี้โอ้อันนี้ยังมีอ่างด้วยนะอันนี้ไม่ได้เล็กเลยนะมีแบบ his and her ด้วยขนาดใช้ได้เลยค่ะเท่าที่เห็นมานะคะบ้านที่นี่เขาจะเอาห้องซักล้างไว้ชั้น2นะเพราะมันก็ดูสะดวกสบายดีแบบถอดเสื้อแล้วก็เอาเสื้อผ้าเนี่ยมาใส่ที่เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าตรงนี้ก็มีที่แขวนด้วยแต่ว่าเขาจะไม่ตากผ้ากันนะคะคือเขาจะอบผ้าเท่านั้นเลยคือเนื่องจากสภาพอากาศด้วยแหละเนอะมันก็เลยทำให้เหมือนแบบพอหน้าอากาศหนาวนานๆมันไม่มีแดดคนก็เลยเหมือนแบบชินกับการที่จะต้องอบผ้าก็เลยอบตลอดเลยหน้าร้อนก็ยังอบผ้าอยู่นะคะแล้วก็มีซิงค์ตรงนี้ด้วยนะที่จะเพื่อแบบซักล้างอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะห้องนอนมาดูห้องนอนกันอันนี้จะเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องที่จะเฟซไปทางด้านหลังบ้านแล้วห้องนอนเล็กก็จะมีตัว walk-in closet ไปให้ด้วยนะคะอันนี้ขนาดกระทัดรัดจริงๆอันนี้น่าจะเป็นเตียง queen size นะคะที่เหมาะกับ queen size แหละถ้าใส่ king size อาจจะอึดอัดนิดนึงตัวนี้ก็สบายๆนะคะยังสามารถใส่ตัวโซฟาข้างล่างข้างปลายเตียงได้ด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะที่เขายังไม่ได้ใส่เตียงไว้ก็คือทำให้ดูแล้วก็จะมี walk-in closet ให้ด้วยจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวกวางพาไปดูห้องข้างล่างสุดเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าจะพาไปดูก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นเดนนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะตอนแรกเนี่ยเราเดินเข้ามาจากประตูทางด้านบ้านเนี่ยจะเจอกับบันไดนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ทางด้านล่างนี้นะคะที่จะไปเจอกับเดนแล้วก็เป็นตัวที่จอดรถนี่โห
ห้องนี้คือแบบใหญ่มากนะคะทุกคนถ้าจัดเรียงดีๆนะแบบเอาทีวีวางไว้ฝั่งหนึ่งมีโซฟามีโต๊ะเล่นสนุกหรือว่าอะไรตรงเนี้ยโหเป็นห้องกิจกรรมที่ดีเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่ออกไปทางด้านหลังได้ก็สามารถทำเป็นร้านบาร์บีคิวหรืออะไรตรงนี้ได้ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่ต่อเนื่องไปกับตัวที่จอดรถแล้วนะคะก็คือถ้าเราจอดรถตรงเนี้ยเราก็สามารถเข้ามาที่ห้องนี้ directly ได้เลยก็คือตรงมาได้เลยหรือว่าถ้าจอดรถแล้วก็ไปเข้าอีกประตูหนึ่งก็ได้แต่ว่าทางนี้ก็น่าจะสะดวกดีเหมือนกันใหญ่มากวันนี้นะคะที่มาซีแอตเทิลเราได้มาดูบ้านหลังนี้เนี่ยเพื่อนแนะนำมาว่าถ้าจะมาซีแอตเทิลแล้วมาดูบ้านนะต้องติดต่อพี่จ๋าเลยนะพี่จ๋าเป็น real estate broker ของที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่จ๋าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะได้มาดูบ้านหลังนี้สวยมากเลย30 ล้านนี่เขาให้แบบนี้เลยไหมคะพี่จ๋า30 ล้านนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามาดู model home นะคะมันจะมีฟีเจอร์ที่แบบว่ามากกว่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อบ้านนะคะเราต้องดูว่า standard feature ที่มากับบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วอะไรเนี่ยเป็นอัปเกรดฟีเจอร์นะคะเหมือนเป็นอัปเกรดออปชั่นแต่สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ30 ล้านมาหมดคือหมายความว่า appliance นะคะมาแอร์มานะคะแต่เฟอร์นิเจอร์ไม่มาค่ะเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทั้งหมดแบบนี้ไม่มาค่ะเฟอร์นิเจอร์เป็นฮีเตอร์ด้วยแอร์ด้วยฮีทด้วยค่ะอ๋อบ้านแถวนี้ที่เขาติดแอร์กันไหมคะปกติแล้วอากาศมันค่อนข้างเย็นเนาะใช่ก็คือไม่ค่อยติดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นบ้านใหม่อะค่ะเขาจะติดค่ะก็จะใหม่นี้จะค่อนข้างติดแล้วเป็นออปชั่นเพิ่มเติมเนาะเหมือนอยู่เมืองไทยอะก็จะไม่มีฮีทอันนี้แอร์ก็เป็นแบบออปชั่นต่างหากโอเคอันนี้นะพี่จ๋าทำงานเป็น real estate broker มา22 ปีเอ๊ะมาอยู่ที่นี่22 ปีใช่ไหมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2002 ค่ะแล้วนี่ตอนนี้ก็ 2024 ก็ 22 ปีแล้วค่ะแล้วก็เป็นเอเจนต์ตั้งแต่ปี 2007 ค่ะโอเคแล้วถ้าสมมติใครที่ดู Open House อยู่แล้วอยากที่จะมาอยู่ที่ซีแอตเทิลติดต่อพี่จ๋าให้ช่วยหาบ้านให้ได้ไหมติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างยินดีมากเลยค่ะโทรมาปรึกษาได้นะคะไลน์มาปรึกษาได้ Facebook มาก็ได้ค่ะยินดีให้คำปรึกษาค่ะนะคะเดี๋ยวขึ้นให้ทางด้านล่างนี้นะคะวันนี้สนุกมากค่ะทุกคนแล้วก็ได้เจอพี่จ๋าด้วยนะพี่จ๋าน่ารักมากๆพาเรามาดูบ้านนะขับรถพามาเลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่จ๋ามากๆเลยค่ะOpen House EP นี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ EP หน้าจะพาไปเปิดบ้านกันที่ไหนกลับมาติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพี่จ๋าคะสมมติว่าความแฮปปี้กับบ้านหลังนี้เนาะแล้วก็ต่อรองราคากับเจ้าของเรียบร้อยแล้วชอบจะซื้อแล้วขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างคะขั้นตอนก็คือว่าเราทำสัญญาซื้อขายหลังจากที่เราทำสัญญาซื้อขายก็มีขั้นตอนการตรวจบ้านนะคะตรวจบ้านก็คือว่าเราต้องเช็คว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคหรือเปล่าทำงานหรือเปล่านะคะก็คือคนตรวจนี้ก็เช็คหมดเลยตั้งแต่หลังคายันฟาวเดชั่นนะคะแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างในบ้านเพื่อเราจะได้มั่นใจว่าเราได้บ้านที่ดีนะคะที่ไทยตรวจเขาเรียกว่าเหมือนตรวจดีเฟกต์นะคะตรวจดีเฟกต์ที่ไทยตรวจผ่าน 100% เลยนะค่ะส่วนใหญ่นะแต่ที่พีไม่ผ่านใช่ไหมมีค่ะมีไม่ผ่านก็คือบ้านใหม่บ้านเก่าก็คือว่าของเสียแตกต่างกันบ้านใหม่ก็จะมีจุดที่เราจะต้องดูนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าแนะนำลูกค้าทุกท่านให้ตรวจบ้านค่ะแม้กระทั่งบ้านใหม่อะค่ะมีเสียได้แล้วพอตรวจเสร็จปุ๊บขั้นตอนที่3คือขั้นตอนเรื่องของการกู้ค่ะแล้วก็ยื่นเอกสารขอกู้แบงก์ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือขั้นตอนการปิดนะคะบริษัทเอสโคก็ทำการเช็คไม่ว่าจะเป็นเช็คโฉนดเช็คว่าเราเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านที่ขายเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงหรือเปล่าแล้วก็มีหนี้สินอะไรที่มันจะมาตกค้างถึงผู้ซื้อหรือเปล่าค่ะถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็เซ็นสัญญานะคะแล้วก็รับกุญแจได้เลยเข้ามาอยู่ได้เลยใช่ค่ะ